นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง My Golden Blood นะครับผมEP ที่7แล้วผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วนะครับเหลืออีกแค่ครึ่งเรื่อง EP นั้นนี่คือเหมือนกับเรียบร้อยแล้วแหละเป็นแฟนกันสักทีเนาะแต่ไม่รู้ว่าน้องตองของเรายังจะเล่นตัวต่อหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องดู EP นี้กันต่อ EP แล้วนี่คลุกคลักมากวุ่นวายมากเพราะว่าจบปุ๊บคอมพังปั๊บเธอลงไม่ได้โอ้โหกว่าจะลงได้จริงๆนุ่นวันถัดไปเสียเวลามากช้ามากฉันก็เลยเปลี่ยนแก้วิธีปัญหาด้วยการซื้อเข้าใหม่ไปเลยเนาะแล้วเอาคอมเก่าเป็นคอมสำรองไปแก้ปัญหาแบบนี้ละกันนะฮะเพราะว่าเราจะให้น้องตองและแวมไพร์ของเราช้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับ EP ที่7นะครับผมกับ My Golden Blood ครับแต่ก่อนเราขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV แล้วก็ iQIYI ที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่7 My Golden Blood ไปเลยต่อจากนี้ก็ห่างกัน2 ช่วงแขนไปเลยงั้นเราไปทะเลกันไหมเหมือนกับคุณบอกว่าต้องมีระยะห่างไงเราชอบไหมชอบดิผมไม่ได้หมายถึงทริปจะได้ไม่ลืมว่ามากับผมมีนาลูกขอโทษนะครับเห็นน้องมีนามาเล่นแถวนี้บ้างไหมครับพี่ตองช่วยไปหยิบของที่ห้องเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะมีนาเปิดมาก็คือจูบกันต่อเนื่องวันนี้จะนอนห้องไหนทุกคนคิดว่าวันนี้นอนห้องไหนเกินหน้าที่บริการแล้วนะแล้วใครบอกว่าผมเป็นแค่บริการคุณผมเป็นแฟนคุณโถผมเป็นแฟนไม่ใช่บริการอยากอยู่ไปแบบนี้มันนานจังมีคุณมีผมแค่เรา2 คนผมก็เหมือนกัน
คิดว่าเรื่องทั้งหมดอะมันถึงมือนักกันใช่ไหม มีคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ทำแบบนี้ได้แล้วตอนนี้มันก็รู้แล้วว่าคนคือเลือดสีทอง แล้วถ้าคราวหน้า คนที่ถูกสะกดจิตไม่ใช่มีนา แต่เป็นเพื่อนๆของผมมาว่าเราควรจะเตือนทุกคนไหม เรื่องของเราสองคน รวมถึงเรื่องของเลือดของคุณผมว่ายิ่งคนรู้น้อยทุกคนก็ยิ่งปลอดภัย เหมือนผมจะทำให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมแล้วอะ คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะตอง คุณอย่าลืมสิว่าคุณมีบอดี้การ์ดที่เป็นอมตะอย่างผมอยู่ทั้งคน อมตะแต่ป่วยได้นะตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ย อืม ไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดอันนั้นนะ เป็นแฟนที่ป่วยได้ เป็นแฟนที่รู้สึกได้แล้วตอนเนี้ยไม่ใช่บอดี้การ์ดก็ได้ แป้งไม่อยากกลับเลยว่ะแต่กลับไปแล้วต้องสอบไฟนอลแล้วชีวิตเฟรชชี่นี่แม่งจบไวชิบหาย เชี่ยลืมไปเลยว่ะว่ามีสอบอ่ะ เลยไม่รู้เลยนอน แต่ ห้ มี อง ไฟ ไหน นอลอ่ะ ก็เท่ากับมีปิดเทอมเว้ย มีปิดเทอมจริงว่ะเมื่อวานอ่ะ มีพนักงานมาบอกว่ามีคนตีกันอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องแม่งไปถึงไหนละพวกมึงรู้เรื่องปะไม่เลยเหรอ คุณตองหรือเปล่าคะ ครับผม พอดีว่าแขกที่เช็คเอาท์ฝากของมาให้ค่ะ ขอบคุณครับ ของขวัญให้พี่ตองสุดหล่อของมีนาค่ะ หนูต้องกลับก่อนเลยไม่ได้มาทักทายพี่ตอง ไว้เจอกันใหม่นะคะ มีนาแทงพี่ไปหนึ่ง มี ที นาคงปลอดภัยแล้วล่ะ มีนารู้ตัวไหมลูก นี่แล้วเมื่อคืนมึงสองคนหายหัวไปไหนมาวะ เออตกลงนอนห้องไหนอยากรู้ ก็มาร์กมันเมาอ่ะ กูเลยพาไปส่งที่ห้อง มึงอดเจออาจารย์นักกันเลยกูว่าว่ากูเจออาจารย์นักกันด้วย เขาไม่เลี้ยงค็อกเทลพวกกูอ่ะ มึงอะหายหัวไปไหน มึงเลยอด หลังหน้า จริง กูว่าโชคดีเว้ย พวกอะไรอ่ะ คุณดาราคุณดาราครับคุณดารา คุณทาร่าคงใช้พลังมากไป มันต้องพักสักระยะหนึ่ง ระหว่างเนี้ยให้เลือดสกัดไปก่อน เดี๋ยวป้าจะไปเตรียมสมุนไพรบำรุงเลือดมาให้ ฉันชอบมากกับการที่เป็นแวมไพร์มีสมุนไพรบำรุงเลือดด้วย ขอบใจมากนะมาร์คถ้าไม่ได้เธอคงแย่ ไม่เป็นไรเลยครับ ที่มาหาฉันเนี่ยเพราะเรื่องนักการใช่ไหม คุณทาร่าเห็นแล้วเหรอครับ ผมขอโทษครับ ที่ไม่ได้แจ้งให้คุณทราบก่อน ตอนนี้นักการก็รู้แล้วว่าตองคือ Golden Blood คงไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ ต่อไปผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ มาเลยจ้ะ ผมได้ยินแล้วที่คุณทาร่าป่วยแล้วมาเยี่ยมนะครับ ขอบใจมากนะแต่จริงๆไม่ต้องลำบากก็ได้ ทางบอร์ดบริหารฝากความห่วงใยมาให้กับคุณด้วยนะครับ พร้อมกับเตรียมประชุมล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วครับ ประชุม ก็ประธานล้มป่วยควรต้องมีผู้รักษาการแทนไม่ใช่เหรอครับ
ฉันพักแค่2-3 วันก็ดีขึ้นนะ ไม่ได้หรอกครับ ทุกคนเห็นตรงกันว่าให้คุณทาร่าพักก่อนปล่อยพวกเราจัดการเองดีกว่านะครับ ในระหว่างที่คุณทาร่ากำลังรักษาตัว ท่านได้มอบหมายให้ผมดูแลและรับผิดชอบหน้าที่ทุกอย่างจนกว่าท่านจะหายดี แต่ตอนนี้คุณมาค่อนข้างยุ่งกับการเข้าไปเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยคงไม่เหมาะมารักษาการแทนหรือเปล่าครับ คุณกัน แต่คุณเองก็ได้เข้าไปเป็นอาจารย์ในมหาลัยนั้นไม่ใช่เหรอ ผมเนี่ยเข้าไปสร้างคอนเนคชันของพวกเรากับคนในมหาลัย ให้แผ่ขยายไปได้มากขึ้น และคุณล่ะครับ เข้าไปทำอะไร หรือเด็กที่คุณไปอยู่ด้วย มีอะไรพิเศษหรือเปล่า มีอะไรที่คุณบอกเราไม่ได้ คุณกำลังปิดบังอะไรล่ะคนแน่ ถ้างั้น คนที่ใส่สะอาดอย่างผม ไม่มีอะไรต้องปิดบัง คงเหมาะกับการรักษาการแทนประธานมากกว่าคุณหรือเปล่าครับ ฉลาดเนาะยึดหมดเลยทุกอย่าง จบการประชุมไม่ต้องคิดมากนักการได้ไปทั้งหมด เพื่อปกป้องเลือดสีทอง ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยล่ะครับ ถ้าบอร์ดรู้เรื่องที่คุณไปสะกดจิตมนุษย์ให้มาทำร้ายตอง คิดว่าบอร์ดจะอยู่เฉยเหรอ นี่คุณขู่ผมเหรอแต่น่าเสียดาย ที่มันเป็นแค่คำพูดของคุณเฉยๆ คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยด้วยซ้ำ คลิปกล้องวงจรปิดที่รีสอร์ทโดนลบหมดเลยเนาะ ครั้งนี้มันเร็วกว่าเราไปก้าวนึง แล้วแบบเนี้ยเราจะทำไงกันดีอะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ถือว่าพวกเราโชคดีนะ เพราะว่าตอนนี้เราปิดเทอมอยู่นักการคงหาเรื่องเข้าใกล้คุณยากมากขึ้น มาร์คว่าถ้าผมย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านมาร์คเหมือนเดิมอะจะดีกว่าไหมอะ ตองโอเคเหรอ ก็ถ้าตอนเนี้ยนักการมันตั้งเป้าหมายมาอยู่ที่ผมทำแบบนี้แล้วอะทุกคนน่าจะปลอดภัย แต่ตองเคยบอกผมนะว่าตอนที่ย้ายไปอยู่กับผมตลอด มันอึดอัด ก็ ตอนนี้ไม่แล้วล่ะ มันไม่เหมือนกันนี่ ตอนนั้นอะเหมือนผมโดนบังคับยังไงก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ผมเต็มใจ แน่ใจนะว่าถ้าต้องเข้าไปอยู่ที่บ้านผม24 ชั่วโมง แล้วอยู่กับผมตองโอเคจริง อยู่บ้านนั้นไม่ปลอดภัยนะตอง มีมาร์กอยู่ด้วยอะจะไม่โอเคได้ไงล่ะ ๆงั้นก็ดีเลย แต่เราจะบอกต้องกล้ายังไงดีอะครั้งนี้ ฮะ งานวิจัย มึงยังทำไม่เสร็จอีกเหรอวะ อันนี้ก็ปิดเทอมอยู่ด้วย งานมันยืดเยื้อนิดหน่อยอะมึง ตอนนั้นมึงก็ไป ตอนนี้มึงก็จะไป ทิ้งกูไว้อยู่คนเดียวอีกแล้ว มึงกับคุณม้ามีเรื่องอะไรแล้วไม่บอกกูใช่ปะ บอกไปเลยเป็นแฟนกันจบ กูไม่ได้โกหก กูไปทำวิจัยจริงๆงั้นเอางี้ คิดว่าเพื่อนโง่ กู เหร สัญ อ ญาเลย ถ้ากูว่างเมื่อไหร่ กูจะมาหามึงคนแรกเลยโอเคปะ ในเรื่องนี้ต้องปิดเพื่อนด้วย เหงาเลย กลายเป็นเล่นบทเหงาเลย เจอกันนะมึง
ไม่รู้เขาทำวิจัย ย้ำ ส่ กั ว บ น ทุก ไห คน นอีกที ห้ามใครเข้าห้องผมเด็ดขาด ครับคุณมักทางสะดวกแล้ว เอาสุดท้ายต้องไปอยู่บ้านเก่าของมาร์กแหละบ้านนี้ไม่ปลอดภัย พวกมันน่าจะรู้ตัวแล้ว ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย เราจะไปที่ไหนต่อครับ ซ่อนให้ได้ตลอดแล้วกัน นึกแล้วว่านักการมันต้องส่งคนมาเป็นสายในทีมผม สุดยอดเลยอะคุณมาในเบสบอดี้การ์ดเลยนะเนี่ย คุณเคยเป็นสายลับมาก่อนเหรอ ใช่เวลาเล่นเลย คุณบอกเองนี่ว่ามีคุณอยู่ไม่ต้องกลัวอะไร มีคนผมทำแซนด์วิชมาด้วย กินไหมลองดูดิโอ้อร่อยไหมแล้วเราจะไปไหนกันนะคุณ เดี๋ยวรู้ คุณร้านตะวันเล็กกระติดเดียวแบบเนี้ยผมย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแกจะไม่อึดอัดเหรอ ผมว่าไม่นะ มันต้องมีประตูลับซ่อนบ้านหลังเก่าไว้แน่เลย ป้าเตรียมห้องไว้ให้คุณมาร์คตามที่คุณมาร์คแจ้งแล้วค่ะ โห เหมือนในหนังเลยอะ เขาบอกแล้วไง ว่าไม่เล็กนะครับ อะไรไม่เล็ก เล่นอะไรของคุณเนี่ย บ้านไม่เล็ก ใช่เวลาเล่นมั้ยเนี่ย ผมหมายถึงห้อง คุณหาที่คิดไปไกล ห้องไซส์54 ตารางเมตรหรือ56 ตารางเมตรกันแน่โอ้โหใหญ่อยู่นะอ๋อนึกว่าบ้านเก่าสมัยโบราณของมา ที่ห้องผมนะปกติผมจะนอนฝั่งขวา แล้วก็ต้นกล้านอนฝั่งซ้ายอะ ทำไงดีอะผมไม่ใช่ต้นกล้าซะด้วยสิ แล้วผมก็ชอบนอนเตียงใหญ่ แล้วผมก็ชอบนอนกอดหมอนข้างด้วย แบบนี้ก็ไม่ต้องแย่งกันนอนแล้วเนาะ คุณพอแล้ว ผมจะไปอาบน้ำ ตายแบบไทยข้างรัก ผมอะชอบกลิ่นของตองยิ่งกว่าอะไรในโลกเลย มาร์คพอแล้ว พอแล้วคุณ จะไปอาบน้ำ พอแล้วเอ้ย จะไปอาบน้ำหรอ เฮ้ย ก็คือฉันจะไปอาบด้วย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ผมก็จะอาบน้ำกับตองไง ห้องน้ำตั้งใหญ่ทำด้วยกันไม่ได้หรอก GMTV ไม่เคยมีพระเอกคนไหนใส่บิกินี่เดินเลยหรือว่าใส่แบบว่าอย่างนี้เดินอะไม่มี เรื่องแรก
ห้องน้ำมันจะใหญ่ แต่ผมชอบแบบคนเดียวมากกว่า ตายละข้างหลักมาก ต้นกล้ายังไม่ตอบกลับมาหรอ น่าจะยังไม่หายงอนนะแต่ผมว่าอยู่ห่างๆแบบนี้น่าจะดีกว่า เราต้องอะแปลกที่แบบนี้จะรับยากหรือเปล่า นั่นดิ ผมว่าคงหลับยากแน่เลยโอ๊ยมีมาร์กอยู่แบบเนี้ยจะหลับยากได้ไงเรา หลับยากแน่ เดี๋ยวรู้เลย ตอนเด็กๆอ่ะ ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไร จนมาเจอมาร์กอ่ะ ก็เลยได้ทำอะไรมากขึ้นตั้งเยอะอะทั้งโลกแวมไพร์ทั้งโลกม้าแปลกดีนะ แล้วมีอะไรที่อยากทำอีกหรือเปล่า ก็คงตั้งใจเรียนจบ หางานดีๆทำแล้วก็เก็บตังค์ไปเที่ยวแบ็คแพ็คต่างประเทศอะไรแบบนี้แหละมั้ง ก็ดูเหมาะกับคุณดีนะ ก็มากล่ะ มีความฝันอะไรปะ ความฝันเหรอก็คงเคยมีแหละ แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว ลืม ผมควรจะคิดให้ออกใช่ไหม จริงก็ไม่ต้องก็ได้นะคุณ แค่ใช้ชีวิตทุกวันเนี้ย ให้มีความสุขก็พอแล้ว ยิ่งเวลาแบบเนี้ยยิ่งไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ยังไง ตอนเนี้ยผมก็รู้นะว่าการอยู่กับมาร์กอะผมมีความสุข เธอไม่ต้องเก็บเงินไปเที่ยวเลยจ้ะ เธอใช้เงินเขาเนี่ยแหละเที่ยวรอบโลก เขาไม่มีความฝันเลยเขาใช้เงินซื้อความฝันไปหมดแล้ว ฝันอย่างเดียวคืออยากมีแฟน ความฝันเหรอ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอ้า อาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ปิดเทอมแบบนี้ยังฟิตกันน่าดูเลยนะครับ โอ้โห พวกผมนี่ฟิตกันอยู่แล้วครับอาจารย์ อาจารย์สนใจจะเล่นบาสพวกผมไหมครับ ไม่ดีกว่าครับ ผมกลัวชนะพวกคุณนะโอ้โห เอ้าแล้วตองกับมาร์กล่ะครับ ไม่ได้อยู่กับพวกคุณเหรอ ช่วงนี้มันยุ่งอยู่กับงานวิจัยอะไรก็ไม่รู้อะครับ ก็เลยไม่มาซ้อม
แล้วเดี๋ยวพวกคุณไปไหนกันต่อเนี่ย เดี๋ยวซ้อมเสร็จก็คงแยกย้ายแล้วค่ะ ใช่ งั้นไปผมเลี้ยงข้าว อุ้ยอาจารย์ พวกหนูก็เกรงใจนะคะ ผู้ใหญ่ชวนทั้งทีเนี่ยมึงจะปฏิเสธได้ยังไงถูกไหม ก็จริง อ๋อใช่ มันเสียอะไร เสียมารยาทเฮ้ยอาจารย์ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บของแป๊บนึงนะครับอาจารย์รอผมแป๊บนึงครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียว สะกดจิตมันทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นไงชอบกันหรือเปล่า พอดีปกติอาจารย์ไม่ค่อยทานข้าวเย็นอะ โอ้โหอาจารย์นานๆทีนะพวกเราจะมีโอกาสมากินร้านดีๆแบบเนี้ยผมบอกไม่ได้หรอกครับ ซื้อไปฝากตองกับมาร์คด้วยสิ ไม่ต้องหรอกครับอาจารย์ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เจอมันนะ นั่นสิ เมื่อก่อนนะตองอะเอาแต่ตัวติดกับเบิ้ลก้า เดี๋ยวนี้ไปตัวติดกับมาร์คแทนแล้ว อุ้ยอุ้ยต้นกล้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ พอดีว่าตอนเนี้ยเพื่อนอาจารย์กำลังหาคนทดลองสกินแคร์ผิวแพ้ง่าย บัดเจ็ตประมาณ 20,000 20,000 ต้นกล้าสนใจหรือเปล่า โอ้อาจารย์จะถามเลยครับว่าจะสนใจไหมถามดีกว่าครับว่าไปวันไหน แต่มันน้อยไปหรือเปล่า โอ้อาจารย์เยอะแล้วครับอาจารย์ ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์ได้วันเวลาและสถานที่อาจารย์แจ้งอีกทีหนึงนะ ได้ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ไม่สนใจจะจ้างผมบ้างนะครับอะไรอย่างเงี้ย หนูก็น่าใส่อยู่นะ ใช่ครับอาจารย์โอ้โหเดี๋ยวนะใช่ ครั้งหน้ามีชื่อของเธอสองคนแน่นอน จริงเหรอครับอาจารย์ขอบคุณครับ โอ้ย นอกจากคุณนวลแล้วอ่ะ ผมไม่เคยบอกให้ใครเลยนะทำไมอ่ะเข้มมาดิ นี่เราสลับบทบาทกันหรือเปล่าอะผมควรที่จะต้องเป็นคนดูแลตองนะ มาดูแลผมมาตั้งเยอะแล้วอ่ะ ผมอยากดูแลมาบ้าง กินอะไรอีกปะเดี๋ยวผมไปหามาให้ กินต่อ ฉันอยากจะพูดเลยแต่เดี๋ยวมันเสี่ยวเกินไปจะพูดหมดจะบอกกินตอแต่ก็มันจะเสี่ยวไปไหมนะอ๋อเสี่ยวจริงจ้ะแต่น่าจะห่อหมกใบตองหรือเปล่าฮัลโหล ไงมึงทำงานแล้ววันนี้ ไปดิกำลังจะไปเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มึงจะกลับมา มีแต่คนถามหากูขี้เกียจต่อให้มึงละ ใครวะ โดมกับปูเป้เหรอ ไม่ใช่ อาจารย์นักกันน่ะวันนี้เขาพากูไปเลี้ยงข้าวมาด้วยนะเว้ย อาจารย์นักกันไอ้ก้า มึงไปหาอาจารย์นักกันมาเหรอ ก็ใช่ดิมึงแล้วอาจารย์เขาโคตรใจดีเลยนะเว้ย ให้กูไปทำงานแค่1 วันน่ะ ให้เงินกูตั้ง20,000 งานอะไรมึง มึงอย่าไปยุ่งกับอาจารย์นักกันนะเว้ย เดี๋ยวมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงไม่ชอบอาจารย์เขาเหรอ ไม่ได้ไม่ชอบอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ มึงห้ามไปเจออาจารย์ ห้ามอยู่ใกล้อาจารย์เขาด้วย ทำไมวะ เขาไปทำอะไรให้มึง เอาหน้าไอ้ก้า มึงรับปากกูดิ โอเคงั้นกูไปทำงานก่อนนะ
มาร์คว่าถ้าผมบอกความจริงกับต้นกล้ามันจะตกใจหรือว่าเดือดร้อนมากกว่านี้ไหมอะถ้าตองไม่สบายใจผมว่าตองคุยกับต้นกล้าได้เลยแต่มาร์คบอกเองนี่ว่ามันจะดีกว่า ถ้าเรื่องนี้ยิ่งไม่มีใครรู้อะ แต่ว่าต้นกล้าน่าจะโอเคนะ แต่ ที่ ต จะ อง เล่า ไว้ใจต้นกล้าไม่ใช่เหรอ แทนที่จะมานั่งกังวล ผมว่าคุณ2 คนคุยกันเลยดีกว่า มันน่าจะโอเคกว่านะ งั้นมาพาผมไปหาต้นกล้าได้ไหม พรุ่งนี้ผมมีนัดกับคุณทาร่า พลังรักษาของผมน่าจะช่วยให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วอะเราไปหาต้นกล้ากัน เหมือนจะดีแต่จะเกิดอะไรหรือเปล่านะ ทำเป็นกับเขาด้วยเหรอ ก็ประวันสอนมาแล้ว สมุนไพรหอมดีนะ จะไปแล้วเหรอเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมคุณทาร่าเดี๋ยวนะว่าไปเฮ้ยเพิ่งดูดิเดี๋ยวค่อยดู ผมขอสุดจากป้าวันมา น่ารักใช่ไหมล่ะ ก็งั้นน่ะงั้นก็ไม่ต้องกินให้แล้วให้เลย โอ้โห เป่ากุหลาบให้หายเหี่ยวอย่างได้ ไม่ใช่แค่พลังรักษาแล้วนี่พลังแบบ เดี๋ยวผมไปก่อน ชะลอวัยแล้ว เดี๋ยว ฟื้นฟูแล้ว ตื่นอะไรหรือเปล่า อยากให้ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมรีบกลับมา จะจับนะแล้วมาหอมแก้มอยู่มันแบบ ขอบคุณนะครับ ขอบใจที่มานะ ตกใจ สวัสดีครับ มาก อาจารย์ โอ้โหอาจารย์ไม่เห็นต้องออกมารับผมถึงข้างหน้าเลย พอดีมีปัญหานิดหน่อยอะ ปัญหาอะไรครับอาจารย์ ไม่มีอะไรหรอก พอดีคนที่มาเข้าร่วมการทดลองเนี่ยเขายกเลิกไปคนหนึ่ง ผมก็แค่ไม่อยากนัดวันเพิ่มอ่ะ กล้าพอจะหาใครมาเพิ่มให้ผมหน่อยได้ไหม ได้เลยครับอาจารย์ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ฝากด้วยนะ ได้ครับอาจารย์ ถ้างั้นเดี๋ยวตามพนักงานไปก่อนได้เลยครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ครับแป๊บนึงนะครับ ค่ะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์เวชศาสตร์ของทาร่ากรุ๊ปนะครับ และตอนนี้ขาดผู้เข้าร่วมทดลองงานวิจัย1 คนนะครับ ใครที่สนใจตามมาได้เลยนะครับ
คุณมาร์คมาถึงแล้ว ทางสะดวกแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ทาร่ากรุ๊ปนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ามีเคสวิจัยนะครับ ยกเลิกทดลองไป1 คนนะครับ ใครที่สนใจงานเสริมรายป้อนครับ ผมขอไปหาต้นกล้าแป๊บนึงได้ไหมครับ ที่ไหนนะคะ ที่ศูนย์เวชศาสตร์คุณทาร่าครับ พอดีตอนนี้ต้นกล้ากำลังไปหานักการผมไม่รู้จะเป็นไงบ้างครับ ไม่ดีมั้งคะ รอคุณมาร์กก่อนเถอะค่ะ คุณมาร์กกำลังจะกลับมาแล้ว อีกไม่นานหรอกค่ะ แต่ตอน คุ นี้ ณมาร์กสั่งป้าไว้ เชื่อป้านะคะ หนูรู้ไหมว่าที่นั่นมันที่ไหนนะหนูนี่ดื้อว่ะแล้วเธอบอกมาปะจะเป็นบริการดก็เป็นบริการดไม่ได้เต็มเวลาอีกต้องมานั่งรักษาคนนู้นคนนี้ฟื้นสักทีเร็วเชียเป่าตั้งแต่วันแรกก็จบแล้วมันมาเป่าอะไรวันนี้ซีรีส์นี้แบบทำให้เอาหงุดหงิดมากแล้วมันก็มาจนได้ดูสิทำไมไม่รับสายกูวะก็เขาให้กูปิดเครื่องไปลงทะเบียนกันจะไปเจาะเลือดกันไม่ไปไหนอย่างนั้นอ่ะกูจะพามึงออกไปจากที่นี่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมวะไอ้กาตอนนี้มึงยังไม่รู้อะไรเว้ยแต่อาจารย์นักการน่ะกำลังหลอกมึงอยู่ทำไมอ่ะกูไม่อยากจะอธิบายมึงไว้แต่มากูก่อนไอ้ตองเดี๋ยวดิไอ้ตองเป็นมิดแล้วคุณทาร่า ตองอยู่ที่ไหน ตอง ผมให้ตองซ่อนตัวที่ร้านประวันครับ ไม่ใช่ เกิดอะไรขึ้น ตองไม่ได้อยู่ที่นั่น ตองกำลังอยู่ในอันตราย เฮ้ยเดี๋ยวมึงโอ้ยเชี่ยตองมึงจะบอกว่าอย่างนี้มันเรื่องเชี่ยอะไรเนี่ยคือกูยังอธิบายตอนนี้มึงไม่ได้จริงๆว่ะทำไมวะทีกูยังบอกมึงทุกเรื่องเลยแต่มึงไม่เห็นกูเป็นเพื่อนละเฮ้ยอะไรของเดี๋ยวกูจะอธิบายทุกอย่างให้มึงฟังแต่ตอนเนี้ยมึงต้องออกไปจากที่นี่ก่อนเว้ยอะไรของมึงเนี่ยบอกไปอะไรของมึงเนี่ยตองบอกเวลาให้มึงฮะคนที่นักการอยากได้อ่ะคือกูไม่ใช่มึงไปไปวิ่งทันอะไรเขาก่อนตองอยู่ไหน ความวุ่นวายนี่เกิดเพราะตอมมา2 EP ติดแล้วนะ จะรีบไปไหนล่ะครับ การทดลองยังไม่เสร็จเลย อาจารย์ตั้งใจใช้ต้นกล้าเป็นเหยื่อล่อให้ผมมาที่นี่ ต้องติดเหยื่อด้วย แล้วมันได้ผลไหม ได้ผลด้วย งงไปหมด
หยุด คุณอย่าเข้ามานะ ถ้าคุณเข้ามา ผมจะบอกคุณทาร่าเรื่องทั้งหมดทั้งเรื่องมีนา แล้วก็เรื่องวันนี้ คุณไม่รู้จักทาร่าจริงๆหรอกตอง เชื่อผมดิ คุณคิดจริงๆหรอว่า ถ้าคุณอายุ 21 คุณจะเป็นอิสระจริง ก็ใช่สิ ๆ ที่แท้ คุณก็ไม่รู้อะไรเลยจริง ฉันว่าฉันถูกอ่ะ ฉันเดาถูก ๆ มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะช่วยคุณได้ ทาร่าก็ไม่ดีพอกัน อยู่ข้างผม แล้วผมใช่อิสระที่แท้จริงกับคุณ ทำไมไม่ได้ผลวะ สะกดจิตไม่ หรือว่า ได้ เลือดสีทอง อีกไม่กี่เดือนก็จะวันเกิดผมแล้ว เรื่องทุกอย่างมันจะจบ ผิดแล้ว ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต่างหาก ไม่ดื่มเลือดด้วยว่ะ ไม่ต้อง เป็นอะไรหรือเปล่า สรุปแวมไพร์แม่งไปอยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอวะ ตอนแรกกูก็ไม่เชื่อเหมือนมึงนี่แหละ ไอ้คุณม้านี่ก็แวมไพร์เหรอ เห็นกับตาแบบนั้นแล้วยังไม่เชื่ออีกเหรอ นี่มันเรื่องเฮี้ยอะไรกันเนี่ย อยู่ดีวันหนึ่งกูก็เป็นเพื่อนคนที่มีเลือดพิเศษที่แวมไพร์ต้องการ แต่จะไอ้แวมไพร์บอดี้การ์ดอีก กูขอโทษ กูน่าจะบอกมึงตั้งนานแล้วอ่ะ กูแค่กลัวว่าถ้ามึงรู้เรื่องนี้ขึ้นมา อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับมึงอ่ะ แต่มึงก็เห็นแล้วปะวะเพราะการที่มึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกอะไม่งอันตรายกว่าอีก กูแค่ไม่รู้จะบอกมึงยังไงอ่ะกล้า บอกไปมึงจะรับได้หรือเปล่า ทำไมมึงคิดว่ากูจะรับไม่ได้วะ ไอ้ตอง กูเป็นเพื่อนมึงมา 20 ปีนะเว้ย มึงคิดว่ามึงบอกกูแล้วกูจะตกใจรับไม่ได้ วิ่งหนีมึง ทีนี้มึงอยู่คนเดียวเหรอวะ เขากลัวจะไม่เชื่อ กูเป็นห่วงมึงอ่ะ เขากลัวจะไม่เชื่อกลัวเป็นเรื่องโกหก แล้วมึงคิดว่ากูไม่ห่วงมึงเหรอ มึงอย่าคิดว่ามึงอยู่คนเดียวอยู่ไว้ตอง ต่อให้ซอมบี้บุกอะภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินถล่ม กูก็จะอยู่กับมึงไว้เพื่อน ไอ้กล้า กูอยู่กับมึงจนวันตายเลย ถ้ากล้าไม่เห็นแวมไพร์เป็นอีกล้าก็ไม่เชื่อใช่พี่สิเขาถึงไม่บอกไง แต่หลังจากนี้เนี่ย มึงมีอะไรมึงต้องบอกตรงๆโอเคปะ อ่ะเหลืออีกเรื่องหนึ่งไม่ได้บอก โอเค กูสัญญา มีแฟนแล้ว แล้วนี่พวกมึงเอาไงกันต่อ กูก็คงต้องอยู่เงียบๆแบบนี้ไปก่อนนะ คุณไม่ต้องห่วงนะต้นกล้า เดี๋ยวผมจะให้คนที่ไว้ใจได้ไปดูแลคุณที่หอพักเอง เฮ้ย แล้วผมให้ตองเป็นเสียคนเดียวแบบนี้ได้ไง เป็นพายมันน่ากลัวจะตาย งั้นเอางี้ แวมไพร์ก็สู้แวมไพร์ไป เดี๋ยวผมจะดูแลไอ้ตองเอง ที่จริง คุณสองคนมาพักด้วยกันที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงกันด้วย แล้วไม่คิดว่าจะโดนตามกลับมาบ้านเลย มี จ้ะ กูมีมึงมีคุณมาร์ค ใครจะทำอะไรเราได้วะ งงอีกแล้ว งงไปอีกแล้ว บทเนี่ย งงอีกแล้ว จัดไปเพื่อน โอ้ยเป็นบริการสารอะไรไม่ได้มองความปลอดภัยเลย กูแล้วใช่ปะ เ
พ่อวันเตรียมห้องไว้ให้คุณละอย่างนี้เลย ห้องนี้เหรอโอ้ อดละเขายังไม่ได้อะไรกันเลยอ่ะเธอก็มานอนแล้วเนี่ย โอ้ยก้ามาถึงก็นอนเลยนะ ไม่ใช่นุ่มสัตว์ ผมคิดออกแล้วนะว่าความฝันของผมคืออะไร ก็วันก่อนที่คุณถามผมไงผมว่าผมได้คำตอบแล้ว อะไรเหรอคุณ ก็เรื่องความฝันของผมอะเมื่อก่อนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเคยมีความฝันอะไร แต่ตอนเนี้ยผมเจอความฝันใหม่ของผมแล้ว มันคือการได้ใช้ชีวิตกับคุณต้อง มันอาจจะไม่ได้ดูเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่หรือว่าหวือหวาอะไรอะแต่ผมก็แค่อยากมีบ้านเล็กๆ มีครอบครัว แล้วก็มีคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ในทุกๆวัน งั้นเรามาทำให้ความฝันเป็นจริงกันไหม ยังไงครับจะตลกมาถ้าต้นกล้ามาหาของกินตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเรียลิต้นกล้าอยู่ในห้องนะ เป็นแวมไพร์เซ็กไม่ดุไม่ได้นะ มันต้องแบบฉากเลิฟซีนต้องดีนะโอ้โหเสื้อขาดกันไปเลยคือความเป็นแวมไพร์มันต้องแบบมันต้องเร่าร้อนอ่ะเข้าใจปะคาดหวังความแบบเลิฟซีนดีที่สุดใน GMTV อะไรอย่างเงี้ยเธอจะแพ้แบบพวกฮาร์ดคิลเลอร์อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะตาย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 ต้นกล้าหลับไปให้ปุ๋ยเอ้ยเราก็รุนแรงเกินเราก็รุนแรงเกินจบแบบนี้เหรอสุขสันต์วันครบรอบ1 เดือนที่เราเป็นแฟนกันนะตองสุขสันต์วันครบรอบนะครับไม่ว่าใครจะพูดอะไรผมก็จะเชื่อใจคุณมาก อุ๊ยเธอเมื่อกี้มันก็คือชุดเมื่อกี้ต่อใช่ปะตอนจบเมื่อกี้ก็แสดงว่าเดี๋ยวเขาน่าจะยั้งตัวเองได้แล้วก็มีอะไรกันต่อให้เราดูแต่เขาตัดทำไมถึงไม่ให้มันจบกันใน EP นี้มันต้องค้างคาไปถึง EP หน้าเธอตัดแบบนี้ไม่ได้มันใช่หรออะไรเนี่ยโอ้โหจะกักไปไหนเนี่ยอ่ะแต่ฉากมันจะทำให้คาดหวังมากนะครับว่าเลิฟซีนของแวมไพร์ต้องแบบเด็ดต้องดุนะเพราะอะไรไหมเพราะว่าเธอมันแบบในบรรดาความเป็นวิชวลความเป็นเคมีความเป็นแบบ
หุ่นเหินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงความเป็นแบบธีมแวมไพร์อ่ะในบรรดา GMTV ทั้งหมดที่มี BL มาเรื่องนี้มันต้องแบบดุที่สุดแล้วเธอจะมาแพ้แบบพวก Only Friends ไม่ได้ถึงโอเคแวมไพร์จะเป็นสายหวานก็ตามแต่อย่างน้อยสักฉากหนึ่งเลิฟซีนมันต้องดุดันมีคาดหวังไม่อยากให้แพ้แบบพวก Only Friends หรืออะไรเงี้ยฮะ Killers อย่างเงี้ยไม่ได้เลยแวมไพร์มันต้องแบบนิดนึงอ่ะโอเคคุยกันเรื่อง EP นี้เราว่าปัญหาทั้งหมดอ่ะบางทีเรื่องแบบจริงๆมีคนพูดเหมือนกันว่าบทเรื่องนี้บางทีมันจะแบบว่ามีความแบบสับสนงงจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะฮะพี่แฮมก็แบบถ้าเอาเหตุและผลนะมันมีปัญหาของบทอยู่ประมาณนึงเหมือนกันในหลายๆจังหวะเช่นคือตองก็จะเป็นเด็กที่คิดไม่ได้อยู่นั่นนะครับผมไม่ก็ไปรู้ว่าตัวเองจะติดเหยื่อเป็นติดแบบว่าเป็นติดกับดักก็ไปเป็นเหยื่อให้เขาง่ายๆเหมือนกันคือแบบบางทีก็คือแบบงงเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าบทก็คือแบบให้ตองคิดเลยหรอแล้วคุณป้าเนี่ยจะไม่ห้ามหน่อยเลยหรอป้าวันคือน่าจะแบบว่าตอนที่ตองจะแอบหนีไปป้าก็น่าจะฉุดเอาไว้เป็นแวมไพร์ไงมีแรงก็น่าจะดึงเอาไว้อะไรเงี้ยก็คือไม่ก็ปล่อยให้ตองหนีไปอะไรเงี้ยความรู้สึกคือมันมีหลายๆเหตุผลที่มันรู้แบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมาได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกคือมันเหมือนเป็นการจงใจให้ตัวตองเองต้องมาช่วยต้นกล้าเพื่อที่จะเป็นการเฉลยต้นกล้าว่าจริงๆแล้วตองเป็นอะไรแล้วพี่มาร์คเป็นอะไรแล้วก็ให้เกิดฉากอีกฉากหนึ่งขึ้นมาก็คือการที่ตองเนี่ยถูกตัวของแวมไพร์อย่างนักการเนี่ยจับคอแล้วก็จะสะกดจิตแล้วก็สะกดจิตไม่ได้ก็เห็นว่าเลือดสีทองเนี่ยสะกดจิตไม่ได้นะครับผมแล้วก็เปิดเผยความลับอย่างหนึ่งที่ออกมาใน EP นี้นั่นคือการที่ว่าคุณทาร่าไม่ใช่คนดีนักหรอกอายุ21ไม่ใช่เดดไลน์อายุ21น่าจะมันไม่ใช่แค่จบแค่นั้นงั้นแสดงว่าจริงๆแล้วถ้าพี่แฮมเดาถูกนั่นคืออายุ21น่าจะเป็นวันที่เลือดแบบน่ากินที่สุดเลือดมันสุกที่สุดแล้วอะไรเงี้ยใกล้วันเกิดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลือดจะสุกที่สุดเลือดจะอร่อยที่สุดเลือดจะมีพลังที่สุดหรือเปล่าตั้งแต่หลังอายุ21เป็นต้นไปกินก่อน21เนี่ยไม่ได้พลังไม่เต็มที่ประมาณนี้แล้วคุณทาร่าเนี่ยที่ห่วงตองนักห่วงตองหนาเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองป่วยใกล้ตายหรือว่าเตรียมพลังจะหมดแล้วจะสูญเสียอำนาจและแวมไพร์คนอื่นๆอย่างนักการอาจจะมาแย่งอำนาจไปได้เพราะฉะนั้นตัวเองต้องการรักษาอำนาจของตัวเองไว้ที่เป็นเหมือนองค์ราชินีของเหล่าแวมไพร์เพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องกินเลือดสีทองที่มีพลังที่สุดเราคิดว่าการที่คุณทาร่าเก็บตองเอาไว้ก็เพราะจะกินเลือดสีทองของตองนี่แหละเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดประโยคที่ตัวนักการพูดไงว่าไว้ใจทาร่าไม่ได้คนนั้นเนี่ยคือเขาวางแผนเอาไว้แล้วมากกว่านั้นคือถ้าตองจะถูกนักการจับไปตอนนี้ก็จับได้นะแต่นักการกับแค่สะกดจิตแล้วรู้ว่าสะกดจิตไม่ได้แล้วนักการเลือกที่จะถอยไปและนักการเนี่ยตอนที่สะกดจิตไม่ได้บอกว่าจะกินเลือดจะกินเลือดตอนนั้นก็ได้แต่นักการกับจะสะกดจิตแล้วบอกว่าให้มาอยู่ข้างฉันและเธอจะเข้าใจคำว่าเป็นอิสระที่แท้จริงแล้วก็พูดว่าเธอโซโลงคือเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่นักการจะทำเรากลับมองต่างแล้วนะเราไม่ได้มองว่านักการอยากจะกินเลือดสีทองแล้วนะคือถ้านักการจะกินเลือดสีทองนักการทำได้ตั้งนานแล้วแต่นักการไม่ทำแต่นักการกำลังแบบว่าพยายามให้ตองมาอยู่ใกล้ๆพยายามจะล่อลวงตองอะไรเงี้ยเราเลยคิดว่าจริงๆแล้วนักการต้องการให้เลือดสีทองไปอยู่ข้างนักการหรือเปล่าหรือต้องการหรือมองไปไกลกว่านั้นเช่นสกัดเลือดสีทองให้คนอื่นกินหรือเปล่าหรือเก็บเลือดสีทองไว้ที่นักการคนเดียวหรือเปล่าหรืออยากให้เลือดสีทองมาอยู่ข้างๆเพื่อไม่ให้คุณทาร่าได้กินหรือเปล่าแล้วรอให้คุณทาร่าตายก่อนหรือเปล่าแล้วตัวเองค่อยแบบยึดอำนาจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าความรู้สึกคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะกินตอนนี้มันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นก็เลยไม่น่าจะเหตุผลเบื้องหลังว่าตกลงแล้วว่านะการทำไปเพื่ออะไรแต่เรารู้สึกว่าคนที่ตั้งใจจะกินจริงๆอาจจะเป็นทาร่าแล้วก็ได้นะงั้นเลยคิดว่าตอนนี้เรื่องพยายามทำให้เราสับสนว่านักกันเป็นคนที่จะมาทำร้ายตองอาจจะทำร้ายจริงๆก็ได้แต่ไม่ใช่การจะกินเลือดตองแน่ๆแต่คนจะกินเลือดตองคือทาร่าและไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ยเราว่ามันคงจะลากยาวไปถึงการที่แบบทาร่าก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วปล่อยให้ตัวของมาร์คมองนักการเป็นศัตรูและตัวของมาร์คก็จะสู้กับนักการปล่อยให้มาร์คก็สู้กับนักการวุ่นวายไปส่วนฉันก็กินเลือดของตองคนเดียวฟีลลิ่งอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่เพราะฉะนั้นก็ตรงเนี้ยคือพอยต์หนึ่งที่รู้สึกว่าเรื่องพยายามทำให้ตองโดนติดกับดักแล้วก็พามาเจอกับนักการเพื่อจะพูดข้อมูลนี้ออกมาเรารู้สึกมันจงใจไปนิดนึงจริงๆมันน่าจะทำให้มันดูมีเหตุมีผลมากกว่านี้หน่อยในการที่จะดึงตัวของตองมาเข้าใจว่าตองรักเพื่อนมากๆนะ
รักต้นกล้ามากๆแต่ความรู้สึกคือณเวลานั้นน่ะมันต้องชั่งน้ำหนักว่านั่นคือทาร่ากรุ๊ปที่รวมของเราแวมไพร์เธอจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงก่อนมันอันตรายมากๆตัวเธอก็ไม่ปลอดภัยจะรู้หรือว่าเธอเป็นเลือดที่มีเลือดสีทองอ่ะคือมันไม่ควรเอาตัวเองไปเสี่ยงตรงนั้นอะไรเงี้ยมันควรจะรอหรืออะไรก็ได้อาจจะกลัวเพื่อจะเป็นทวนทำร้ายมั้งแต่ตัวเองรู้อยู่แล้วเป็นกับดักอ่ะถ้าทำลายต้นกล้าไปแล้วฉันจะแล้วตัวของนักกันจะได้อะไรจากฉันถูกปะมันไม่ได้อยู่แล้วก็เลยคิดว่าแบบนั่นแหละมันติดกับดักง่ายไปหน่อยอันนี้คือจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกคือทาร่าถ้าจะฟื้นตัวง่ายขนาดนี้นะกระจุบปล่อยเป่าปากปื้ดไม่เป่าในวันแรกต้องมารอวันนี้ให้มันเกิดกับดักต้องมารอวันที่แบบว่าเกิดความวุ่นวายคือจะเป่าตั้งแต่วันแรกสุดก็เป่าได้แล้วทำไมถึงไม่เป่าเนี่ยนี่ก็งงเหมือนกันงงมากเหมือนกันว่าทำไมอยู่ต้องมาเป่าวันนี้งงเฮ้ยเรื่องนี้แบบว่าช่างสร้างเหตุการณ์อันนี้เขาเรียกว่าการเขียนบทแบบจงใจให้มันเป็นแบบนั้นโดยลืมหลักความเหตุผลหรือความเป็นจริงในบางกรณีไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจงใจไปหน่อยอันนี้คือเรื่องบทนะมาปัน2 ฉากนะครับรู้สึกว่าตกลงบทมันเป็นยังไงแต่เรื่องของความสัมพันธ์ตัวละครเนี่ยเราว่าจริงๆ2 ตอนนี้ตัวตองเองก็สร้างปัญหามาทั้ง2 EP นะถ้าไม่เข้าข้างตองนะนี่เป็นลูกอันนี้ไม่งั้นจะแบบดุกว่านี้แต่ EP ก่อนเนี่ยตองก็คือไม่ยอมไปเดทกับมาร์ค2 คนอันนั้นก็เป็นเรื่องมาแล้ว1 ทีมา EP นี้ตัวของตองนะครับผมก็หนีออกไปในเวลาที่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกับดักก็ยังจะไปก็เป็นปัญหามาจากตองทั้งนั้นเลยถ้ามาร์คแบบว่าถ้าสมมตินักกะไปไม่ทันอยู่แล้วว่าถ้านักการจะทำอะไรตองจะทำได้เลยดูดเลือดหมดไปเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ไม่ได้ดูดมาร์คก็มาไม่ทันแล้วว่าไอ้ตรงนี้ก็คือจุดที่แบบรู้สึกแบบเป็นปัญหาที่เกิดจากตอง2 ครั้งแล้วแต่ก็จะให้อภัยเพราะว่าความข้างรักของทั้งคู่ ก็ EP นี้ก็ความข้างรักอะครับเปิดมาว่าข้างรักแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเขานอนที่ไหนกันตอนเดินที่อยู่ที่ทะเลอ่ะแล้วสุดท้ายไปมาตรงนี้อีกนิดนึงชวนให้ต้นกล้ามาอยู่ด้วยเธอความปลอดภัยตรงไหนก่อนถ้าต้นกล้ามาอยู่ด้วยแบบว่าเป็นแบบอยู่ด้วยเลยไม่ต้องทำงานโอเคแต่ถ้าสมมติปล่อยให้ต้นกล้าไปข้างนอกทำงานนะสุดท้ายต้นกล้ามันจะโดนตามเข้าใจปะมันโดนสอดแนมแล้วสุดท้ายมันก็จะรู้ว่าตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดภาษาอะไรไม่ได้เห็นถึงความปลอดภัยอีกแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบงงแต่ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะให้แบบอยู่ที่นี่ไปตลอดหรือเปล่ากินฟรีอยู่ฟรีหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมแต่ก็อู้อยู่เนาะไม่เหมาะกับต้นกล้าเท่าไหร่เลยน่าจะปล่อยต้นกล้าไปอยู่ที่เดิมอยู่หออาจจะดีสักกว่าแต่ก็นั่นแหละความรักของเพื่อนเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องปกป้องเพื่อนอันนี้ก็เห็นด้วยก็เข้าใจก็รู้สึกว่าโอเคก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะเขียนบทอย่างนี้ยังไงแต่เมื่อกี้คือแบบพยายามจะเชียร์มากเพราะต้นกล้าหลับอย่าตื่นเลยเหนื่อยมากลูกเหนื่อยมากลูกหลับไปเลยตื่นมาไม่ได้นะตื่นไปอย่าขัดจังหวะสุดท้ายนึกว่าต้นกล้าจะตื่นมาขัดจังหวะเป็นโบ๊ะบาร์ก็ไม่ใช่มาเป็นเลือดออกที่ปากซะงั้นทุยต้องรออาทิตย์หน้าแต่ความข้างรักของ2 คนก็ข้างรักจริงๆชอบการเล่นประเด็นของความฝันของตัวตอนะครับว่าตอมีความฝันหรือเปล่าจริงๆรู้สึกว่าตอเขาอาจจะเคยมีความฝันแต่เราอยู่ว่าความฝันเลยความอยากได้แล้วกันอยากได้นั่นอยากได้นั่นอยากได้นี่อะไรเงี้ยแต่ตัวเองใช้เงินเซิร์ฟความอยากตัวนั้นไปหมดละแต่เนี้ยความฝันจริงๆมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นแวมไพร์ตั้งแต่เด็กมันก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองต้องฝันอะไรมันไม่เห็นอนาคตมันอาจจะมันเลยเหลือฝันเดียวคือฝันอยากจะมีคนรักอยู่ข้างๆใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็นี่ไงเกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือมีตองนั่นเองก็เลยบอกว่าสุดท้ายก็เปิดด้วยความฝันว่าอยากมีฝันอะไรนะปิดด้วยว่าฉันมีฝันเรียบร้อยแล้วนะฝันนั่นคือการที่อยู่ข้างๆกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เป็นตองที่อยู่ตรงนี้ข้างรักสูตรจูบแล้วจูบอีกนอนตักแล้วนอนตักอีกแต่ก็ชอบเหมือนกันว่าห้องนี้เหมือนกันไม่ได้ดึงผ้าเพื่อออกเลยยังปล่อยให้เหมือนกับเป็นบ้านที่เก็บเอาไว้อย่างสะอาดสะอ้านงงเดี๋ยวรอมาดูกันต่ออีพีแล้วกันแต่อีพีนี้ใครข้างรักเห็นมาร์คข้างรักเห็นตองข้างรักกว่านี่แบบเล่นกันดีชอบความเป็นแบบเคมี2 คนนี้มากข้างรักมากแล้วเป็นเรื่องที่แบบว่าถอดกางเกงแบบยืนใส่กางเกงในไม่กลัวอะไรเลยเรื่องอื่นไม่ได้นะไม่ค่อยเห็นเรื่องนี้คือแบบถอดกางเกงแบบโชว์เดินโชว์กางเกงในกันทนโทษเรื่องอาทิตย์ที่แล้วก็โชว์บิกินี่ไปเรียบร้อยคือแบบสุดมากชอบประมาณนี้ครับผมกับ EP ที่7นะครับผมส่วนอีกนิดนึงถ้าสมมุติว่ามีเสียงแบบฟังไม่ค่อยได้ยินมันเสียงก้องๆหรือเสียงมันไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย
บอกพี่แฮมนิดนึงเพราะว่าพี่แฮมเพิ่งเปลี่ยนลำโพงใหม่พร้อมกับซื้อคอมใหม่มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีด้วยความที่คอมใหม่เสียงมันเซอร์ราวมากๆเลยอ่ะมันเลยกะลำบากมากๆว่าไม่ให้เสียงมันก้องได้ยังไงบางทีเสียงมันจะก้องเข้าไมค์พี่ด้วยหรือบางทีเสียงมันตอนอัดหน้าจอมันก็มีความก้องตั้งแต่ตอนอัดแล้วอย่างเงี้ยก็ช่วยบอกพี่แฮมนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันทำให้แบบว่าตอนดูอาจจะทำให้ยินเสียงพูดของตัวละครเบาตรงนี้ก็เป็นกลัวเป็นปัญหาของทุกคนเหมือนกันกลัวว่าจะแบบไม่เสียอรรถรสไปอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องพี่แฮมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเสียงที่แบบว่ามันไม่ก้องมันฟังแล้วมันชัดเจนอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้มีปัญหาตรงนั้นมันเกิดปัญหาไปกับเรื่องนึงแล้วเมื่อก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยแล้วก็พี่แฮมจะปรับมาไม่รู้ว่า EP นี้เหมือนฟังรู้สึกเหมือนก็ได้ยินเสียงเบาอีกแล้วไม่รู้หูพี่แฮมไม่ดีหรือเปล่านะแต่ก็กลัวจะเป็นอีกนะครับผมช่วยบอกหน่อยแล้วกันถ้าเกิดปัญหานะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย